สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะในวิดีโอนี้เราจะมาเข้าเรียนและทำ assignment ต่างๆรอศาสตราจารย์ฟิกกลับมาจากลอนดอนกันนะคะโดยวิชาที่เราต้องเรียนในวันนี้คือวิชาการบินกับมาดามโคกาวะซึ่งในวิชานี้เราจะเรียนพื้นฐานการใช้ไม้กวาดในการบินโดยเราจะใช้ L เพื่อควบคุมซ้ายขวาส่วน R จะใช้ควบคุมในส่วนขึ้นลงนะคะซึ่งพอเราลองลอด 2-3 ห่วงแล้วเราก็จะสามารถเรียกความเร็วด้วย R2 เพื่อโน้มไปข้างหน้าหลังจากฝึกลอดห่วงแล้วเอเวอเรตต์คอฟตันจากบ้านเลเวนคลอว์จะชวนเราบินออกเส้นทางไปรอบๆโรงเรียนโดยเขาจะสอนให้เราใช้ L2 ขณะโน้มตัวเพื่อเรียกความเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกวิวในเกมจากมุมบนค่อนข้างสวยมากเลยนะคะเมื่อโคกาวะเป่านกหวีดแล้วก็ต้องบินเอาไม้กวาดไปคืนซึ่งเธอจะหักคะแนนบ้านเรากับบ้านเอเวอเรตต์เพราะบินออกนอกเส้นทางนะคะเอเวอเรตต์บอกว่าถ้าเรามีเงินก็สามารถซื้อไม้กวาดกับอัลบี้วิกที่ร้าน Spinwich Sporting Needs ที่ฮอกมีดได้นะคะพอจบวิชาการบินเราจะได้รับจดหมายจากเซบาสเตียนให้ไปหาเขาด้านนอกห้องเรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเพราะเขารู้จักสถานที่ลับตาเพื่อฝึกคาถาต้องห้ามนอกจากนี้เราจะได้รับจดหมายจากแพรรี่ปิปปินที่ต้องการจ้างเราไปเดลิเวอรี่ส่งของบางอย่างรวมทั้งจดหมายจากศาสตราจารย์วิสลีย์ที่บอกให้เราไปหาที่ชั้น 7เพราะเธอมีที่ให้เราโฟกัสกับการเรียนโดยไม่มีใครมารบกวนแล้วตอนนี้เราจะไปทำเมนเควสกับเซบาสเตียนกันนะคะเราขอบคุณที่เขาช่วยเราในห้องสมุดและเขาถามว่าเราเจอสิ่งที่เราหาไหมเราบอกเขาว่าเราเจอแต่บางอย่างหายไปแต่เราไม่อยากคุยตรงนี้เซบาสเตียนบอกว่าให้เราตามเขาไปที่อันเดอร์ครอฟหรือห้องลับที่แม้แต่อาจารย์ก็ไม่รู้เซบาสเตียนเล่าว่าเขารู้จักห้องนี้จากเพื่อนชื่อออมินิสกอนซึ่งออมินิสเขาและน้องสาวของเขาแอนมาเล่นในห้องนี้ด้วยกันและเขาขอให้เราเก็บเป็นความลับเพราะออมินิสไม่อยากให้เขาบอกใครออมินิสไม่ไว้ใจใครแต่เขาไว้ใจเซบาสเตียนตั้งแต่วันแรกที่เจอกันและเขาไม่อยากมีปัญหากับออมินิสดูเหมือนว่าออมินิสจะใช้ไม้กายสิทธิ์ในการนำทางในปราสาทเพราะเขาตาบอดตั้งแต่เกิดและไม่มีคาถาใดรักษาได้โดยออมินิสรู้ที่ตั้งของห้องนี้มาจากคนในตระกูลกอนซึ่งเต็มไปด้วยความลับเซบาสเตียนไม่เคยเห็นใครถึงหรือมาที่ห้องนี้ดังนั้นเราห้ามบอกใครเด็ดขาดโดยเฉพาะออมินิสเพราะถึงแม้เขาจะแตกหักกับครอบครัวแต่ห้องนี้มีความพิเศษกับเขามากพ่อของเขาเป็นเชื้อสายโดยตรงจากซาลาฟาร์ สลิธีรินและข้างเลือดบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ออมินิสรับไม่ได้เซบาสเตียนบอกว่าห้องนี้เหมาะกับการฝึกคาถาต้องห้ามโดยไม่มีใครเห็นเช่นคอนเฟงโกหรือคาถาระเบิดเขาเชื่อว่านักเรียนควรได้เรียนคาถานี้อย่างเหมาะสมไม่ใช่แบนคาถานี้เขาบอกว่าเราควรเรียนคาถานี้และเขาสามารถสอนเราได้อย่างปลอดภัยในห้องนี้เขาอธิบายว่าคอนเฟงโกทำงานเหมือนอินเซนดิโอแต่สามารถยิงได้ในระยะไกลกว่าถ้าเราลองยิงโคมไฟตามที่เซบาสเตียนบอกแล้วก็จะเห็นว่าระยะของคาถานี้ไกลมากเลยนะคะเซบาสเตียนบอกว่าเขาไม่ได้มาที่อันเดอร์ครอฟนานแล้วตั้งแต่น้องสาวของเขาป่วยเราบอกว่าเรายินดีช่วยเขาเลยเสนอว่าครั้งหน้าที่เขาไปเฟลครอฟเราก็สามารถตามไปด้วยเพื่อไปเจอแอนเธอคิดถึงฮอกวอตส์มากเพราะตอนนี้เธออยู่กับลุงโซโลมอนและการได้คนใหม่ๆจะดีต่อเธอเขายังถามต่อว่าสรุปแล้วอะไรที่หายไปจากเขตของห้ามและสิ่งนี้กับร็อกวูดใช่ไหมเราบอกว่าแรนล็อกและล็อกวูดตามหาสิ่งที่เราเจอที่กริงกับหลังจากเราโดนโจมตีโดยมังกรและเจ้าพอร์ตคีในตอนนี้เซบาสเตียนจะถามต่อซึ่งเราต้องเลือกว่าจะเล่าหรือไม่ในตอนนี้เราค่อนข้างไว้ใจเซบาสเตียนมากพอสมควรเลยดังนั้นเราจึงตัดสินใจเลือกเล่าให้เขาฟังทั้งหมดว่าเราเห็นร่องรอยของเวทมนต์โบราณซึ่งเราและศาสตราจารย์ฟิกคิดว่าแลนล็อกหักที่ใช้พลังนั้นเซบาสเตียนอยากรู้ว่าเราใช้พลังได้ไหมซึ่งเราเองก็ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าถ้าเรารู้อะไรเพิ่มเติมให้บอกเขาเพราะเขาเองก็ศึกษาเวทมนต์แก่เหมือนกันและอาจช่วยเราได้พอเราออกมาจากอันเดอร์ครอฟและเราเจอกับออมินิสพอดีเขาถามว่าเราเข้าไปในนั้นได้อย่างไรแล้วไม่อยากให้เซบาสเตียนเดือดร้อนเลยเลือกตอบว่าเราบังเอิญเจอแน่นอนว่าออมินิสไม่เชื่อและรู้ว่าเซบาสเตียนบอกเขาขู่ไม่ให้เราบอกใครเพราะพ่อของเขาเป็นเพื่อนซีกับอาจารย์ใหญ่เราเลือกตอบยืนยันว่าเราจะไม่บอก
และบอกออมนิสให้คนโดนสรุปเซบาสเตียนเพราะเขาเป็นคนดีออมนิสเองก็บอกว่าเขารู้จักเพื่อนของเขาดีและตอนนี้เซบาสเตียนก็มีปัญหามากพอแล้วก่อนที่เราจะไปทำเมนเควสห้องต้องประสงค์เราจะไปเก็บไซเควสทดสอบของเมอร์ลินกันก่อนนะคะเพราะก่อนหน้านี้มีบททดสอบที่ต้องจุดไฟแต่คบเพลิงห่างกันมากจนเราจุดไม่ได้และพอมีคอนฟริงโก้แล้วเราก็สามารถเคลียร์แบบทดสอบได้พอเสร็จแล้วเราจะไปเก็บไซเควสกันโดยเราจะไปฮอกนี้เพื่อซื้อไม้กวาดและรับเพชรส่งของกันปิปปินต้องการให้เราไปส่งน้ำยาล่องหนให้ฟาติมาลาแวงที่หมู่บ้านคินบริดจ์ทางใต้ของฮอกวอตส์เขาไม่อยากไปเองเพราะไปทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีเขาเลยอยากให้เราไปแทนและจะจ่ายค่าตอบแทนให้คินบริดจ์ค่อนข้างไกลพอสมควรเราจะเก็บไปทำที่หลังนะคะคราวนี้มาไปที่ร้านขายไม้กวาดเอาบี้เจ้าของร้านขอโทษที่เขาปิดร้านเพื่อให้เรามาฮอกสมิธคราวที่แล้วเพราะเขาต้องไปหาของที่ลอนดอนเพราะเส้นทางขนส่งมีปัญหาหากเราเข้าไปในร้านตอนนี้จะมีไม้กวาด4แบบให้เลือกซื้อแต่นอกจากคำบรรยายที่แตกต่างกันแล้วไม้กวาดแต่ละอันไม่มีค่าพลังอะไรเราเลยคิดว่าน่าจะเหมือนกันเราเลยเลือกอันที่เราคิดว่าสวยที่สุดนะคะเมื่อซื้อเสร็จแล้วอัลบี้บอกว่าไม้กวาดอันไหนก็ปีนในระยะต่ำได้แต่จะมีปัญหาเมื่อบินสูงเขาต้องการปรับปรุงไม้กวาดใหม่แต่เขาต้องการคนช่วยทดสอบและรายงานผลให้กับเขาโดยเขาบอกว่าเราสามารถไปที่สนามแข่งฟุตดิชและลองทำลายสถิติของอีเมลดาเรเยสแล้วกลับมารายงานเพื่อให้เขาทำการอัปเกรดไม้กวาดก่อนจะไปทำไซต์ไปทั้ง2อันนี้เราจะแวะไปทำ assignment ของศาสตราจารย์ชาเพื่อเรียนดิโพโซหรือคาถาผลักออกซึ่งเราต้องมีและใช้น้ำยาโฟกัสและมีน้ำยาแม็กซิมาและเอดูรุสและใช้ทั้ง2อย่างพร้อมกันจากนั้นเราต้องเข้าเรียนวิชาปรุงยาเพื่อเรียนดิโพโซหรือคาถาผลักออกหลังเลิกเรียนสักพักเราได้ assignment ที่2ของชาร์ปซึ่งเราต้องมีและใช้น้ำยาล่องหนและใช้น้ำยา Thunder Brew กับประตูเมื่อเสร็จแล้วเราก็สามารถเรียนคาถา Diffindo หรือคาถาฉีกขาดนะคะหลังจากนี้เราจะไปคินบริดจ์โดยเดินจาก Lower Hogsfield ไปนะคะเพราะเราอยากสำรวจแผนที่ด้วยระหว่างทางเราเจอกับพ่อมดแม่มดสายเงือกจัดตลาดเราไปถึงบททดสอบมอลิตามปกตินะคะพอมาถึงคินบริดจ์แล้วเราก็จะสามารถสำรวจหมู่บ้านได้ที่นี่ดูปลูกพืชผักอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเมื่อเราเอาน้ำยามาส่งฟาติมาจะให้เราดื่มเพื่อเทสว่าน้ำยาใช้ได้ผลเพราะเธอเชื่อว่าปิปปินชอบกลุ่มลูกค้าเมื่อเราดื่มน้ำยาแล้วล่องหนเธอก็จะพอใจแล้วก็สามารถกลับไปรายงานปิปปินจริงๆแล้วเราขอค่าแรงเพิ่มก็ได้นะคะจากตรงนี้เราจะไปสนามแข่งฟุตดิชอีเมลดาบอกว่าเขาเคยช่วยอัลบี้ครั้งหนึ่งแต่เขาวิจารณ์เทคนิคการบินของเธอจึงไม่พอใจและไม่ช่วยต่อเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาขอให้เราช่วยเพราะเราเพิ่งผ่านบินแต่ดูเหมือนหลายคนคิดว่าเราขี้อวดตอนบินกับเอเวอเรสต์เธอจึงท้าให้เราทำลายสถิติของสนามนี้ที่เธอทำไว้จริงๆแล้วเราควบคุมทิศทางได้แย่มากเราเล่นหลายรอบมากจนท้อเลิกเล่นไปแล้วเราก็กลับมาเล่นใหม่จนผ่านอีเมลดาบอกว่าคอร์สหน้ายากกว่านี้และเราต้องทำให้ดีกว่านี้เธอถึงจะยอมรับเราเมื่อคุยจบแล้วเราก็สามารถกลับไปหาอัลบี้เพื่อรายงานผลการทดสอบไม้กวาดนะคะในตอนนี้ไม่เหลือไซเควสอะไรแล้วแต่วันนี้วิดีโอค่อนข้างยาวพอสมควรเราจะไปทำเมนเควสห้องต้องประสงค์กันในวิดีโอหน้านะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณค่ะ